จารึกความเป็นไทยลอยชายสำนวนนี้หมายถึงเดินไปเดินมาอย่างสบายใจไม่ทำงานการอะไรแล้วรู้หรือไม่ว่าที่มาของสำนวนนี้มาจากไหนกันก็มาจากวิธีการแต่งกายของผู้ชายสมัยก่อนหากไม่ได้ออกไปไหนจะนิยมปล่อยชายไว้ไม่จงกระเบนให้เรียบร้อยหรือที่เรียกว่านุ่งผ้าลอยชายซึ่งคำนี้ยังพบอยู่ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างลวงพลายงามไปฆ่าแล้วเดินลอยชายกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นความว่าขุนช้างเห็นว่าทับจนตับแตกเอาคาแฝกฝุ่นกลบให้ศพหายแล้วกลิ้งขอนซ้อนทับให้ลับกายทำลอยชายชมป่ากลับมาเรือนและนี่คือจารึกความเป็นไทย